วัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP นี้ค่ะขอนำเสนอเส้นทางบรรลุธรรมของหลวงปู่เสากันตสีโลค่ะหลวงปู่เสากันตสีโลหรือพระครูวิเวกพุทธกิจหรือที่เรียกกันว่าหลวงปู่ใหญ่เพื่อแสดงความกตัญญูต่อหลวงปู่เสาในฐานะที่เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งหลวงปู่ใหญ่และหลวงปู่มั่นทั้งสององค์นี้ได้บุกเบิกกองทัพธรรมแห่งภาคอีสานวางรากฐานแนวทางปฏิบัติสายธรรมยุทธให้อย่างลากแก้วมั่นคงในผืนแผ่นดินไทยอีกทั้งเป็นการประกาศพระศาสนาให้ฟื้นกลับคืนมาบนแผ่นดินสุวรรณภูมิอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งชาติกำเนิดของหลวงปู่เสาเป็นชาวเมืองอุบลราชธานีตักศิลาธรรมะแห่งอีสานในช่วงเวลาราวพศ 2402 ถึง 2404 ช่วงนั้นแผ่นดินอีสานยังห่างไกลจากเมืองหลวงกรุงเทพมากโรงเรียนยังไม่ได้ถือกำเนิดในยุคนั้นวัดจึงเป็นศูนย์กลางของการศึกษาชาวบ้านจึงมักส่งลูกหลานเข้ามาเรียนหนังสือที่วัดโดยมีพระภิกษุสงฆ์เป็นครูผู้สอนพอครบวัยบรรพชาเป็นสามเณรก็อยู่เรียนที่วัดบางคนเรียนจนจบปริญญาก็ลาสิกขาบทออกมารับราชการตั้งแต่หลวงปู่เสาเป็นเด็กๆมีหน้าตารูปร่างสูงใหญ่มีความศรัทธาในพระศาสนารักการเรียนหนังสือบิดามารดาส่งเด็กชายเสาฝากตัวเป็นเด็กที่วัดใต้เพื่อเตรียมตัวบรรพชาเป็นสามเณรเด็กชายเสาร่ำเรียนอยู่นาน3 ปีพออายุครบ15 ปีจึงบวชเป็นสามเณรสามเณรเสาเป็นเด็กที่จิตใจกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ยามเช้าจะติดตามพระสงฆ์ออกบิณฑบาตขากลับก็จะรับหน้าที่สะพายบาตรของพระรูปอื่นๆทีละ 5-6 รูปขณะที่มือหอบหิ้วสิ่งของผลไม้และดอกไม้ที่ชาวบ้านนำมาถวายพระเดินตามพระผู้ใหญ่กลับวัดจนพิธีรักใคร่ของพระในวัดระหว่างที่อยู่วัดใต้สามเณรเสาก็ได้ร่ำเรียนบาลีธรรมจนต่อมาได้กลายเป็นครูสอนธรรมพออายุครบจึงบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์จำวัดที่วัดใต้นานถึง10 พรรษาชาวบ้านเรียกพระภิกษุเสาว่ายาคูเสาหมายถึงพระภิกษุที่ทำหน้าที่สอนธรรมะชีวิตพระยุคนั้นระเบียบวินัยของพระสงฆ์ยังเข้ามาไม่ถึงท้องถิ่นทำให้วิถีของพระไม่เข้าใจว่าระเบียบของพระธรรมวินัยของสงฆ์มีอะไรบ้างยามชาวบ้านมีงานท้องถิ่นแข่งเรือบั้งไฟพญานาคมหรสพพระภิกษุสงฆ์ก็เข้าร่วมสนุกในงานได้แม้แต่การสะสมข้าวของเครื่องใช้ก็สามารถทำได้ชีวิตพระภิกษุสงฆ์เสามีนิสัยคล้ายโยมมารดาคือเป็นคนไม่ทอดทิ้งธุระหน้าที่การงานตั้งใจทำอะไรจริงจังเป็นคนพูดน้อยช่วงเป็นพระที่วัดใต้ท่านก็ได้สะสมเงินทองเข้าของเครื่องใช้แพร่พันจำนวนมากอยู่ในภายในห้องเพื่อเตรียมจะเอาไปเป็นสินค้าไว้ค้าขายยามที่จะสึกไปเป็นคฤหัสถ์ขณะที่พระภิกษุสาววางแผนอนาคตของชีวิตไว้ในตอนหลังจากการศึกนั้นโยมมารดาซึ่งมีสุขภาพแข็งแรงก็มีการได้เสียชีวิตลงไปการเสียชีวิตของโยมมารดาสร้างความสะเทือนใจอย่างใหญ่หลวงแก่ท่านเป็นอย่างมากยามที่นั่งนึกถึงโยมมารดาที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขยันขันแข็งในการทำมาหากินจนฐานะทางบ้านกินดีอยู่ดีไม่ลำบากแต่พอแก่เฒ่าลงไม่ทันไรยังไม่ได้ใช้เงินทองที่สะสมมาตลอดชีวิตก็ตายจากไปเสียก่อนเงินทองที่สะสมมาก็เอาไปชาติหน้าด้วยไม่ได้หลวงปู่เสาท่านนึกย้อนกลับมาดูตัวเองกับกองสมบัติที่สะสมมามากกว่า10 ปีที่กองอยู่ในห้องแล้วท่านก็พิจารณาว่าตัวเรานี่ก็เช่นกันเมื่อเราสึกออกไปค้าขายเราจะต้องเสี่ยงกับความไม่แน่นอนหลายอย่างประการแรกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนประการที่2จะต้องเสี่ยงภัยกับโจรผู้ร้ายจะถูกปล้นถูกลักขโมยเอาเมื่อไหร่ก็ได้และประการที่3อาจต้องเสี่ยงอุบัติเหตุเรืออาจจะจมอาจจะคว่ำเพราะโดนคลื่นพายุเราต้องล่มจมเพราะภัยธรรมชาติก็ได้ถ้ามองโลกในแง่ดีถ้าหากค้าขายของเรามีกำไรสะสมเงินทองได้มากพอนำไปสร้างบ้านเรือนแล้วแต่งงานอยู่กินอย่างมีความสุขเล็กๆน้อยๆพร้อมลูกๆที่น่ารักสร้างฐานะได้มั่นคงก็นับว่าดีไปแต่ถ้าเงินทองของเราหมดลงก็ต้องดิ้นรนขวนขวายต่อไปอย่างไม่จบไม่รู้จักสิ้นดูแต่โยมแม่ของเราท่านต้องเหน็ดเหนื่อยตลอดชีวิตเวลาท่านตายไม่เห็นท่านจะเอาอะไรไปได้สมบัติพัสถานต่างๆเราไม่สามารถเอาเป็นที่พึ่งที่ยึดได้เมื่อหลวงปู่เสาคิดพิจารณาหลายตลบเป็นเวลานานตลอดทั้งคืนไม่ได้นอนเลยเพื่อหาทางออกจนกระทั่งใกล้เที่ยงคืนก็มีความคิดผุดขึ้นมาว่าการสึกออกไปใช้ชีวิตคฤหัสถ์เราจะต้องดิ้นรนขวนขวายหาซึ่งทรัพย์อย่างไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเมื่อตายไปก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ดูตัวอย่างโยมแม่ของเราสิท่านแสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนแล้วไม่ใช่หรือ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะลาศึกสิกขาออกไปทำไมมันจะได้ประโยชน์หรือมีความหมายอย่างไรเล่าสู้อยู่ในเพศพรหมจรรย์อย่างนี้น่าจะดีกว่านอกจากจะเป็นเพศที่ถือว่าสูงส่งแล้วไม่ได้ประกอบกรรมชั่วยังสามารถประกอบมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นให้เกิดมีได้อย่างน้อยก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามตนไปได้อยู่มิใช่หรืออย่ากระนั้นเลยเราไม่สึกดีกว่าพอตัดสินใจได้เช่นนั้นก็เรียกให้ญาติพี่น้องคนรู้จักให้มาเอาทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้10 ปีไปใช้เป็นเวลาหลายวันกว่าจะแจกเขาหมดสิ้นหลังจากที่หลวงปู่สาวได้แจกจ่ายข้าวของไปแล้วนั้นท่านตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะบวชตลอดชีวิตท่านก็มองหาว่าใครบ้างที่จะเป็นผู้รู้ทางธรรมสมัยนั้นมีอัชยาเทวธรรมีที่วัดสีทองพระฝ่ายธรรมยุทธเป็นผู้มีความรู้เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลวงปู่เสาจึงเดินทางมาที่วัดสีทองตรงไปหาพระอัชยาเทวธรรมีเพื่อขอฟังธรรมพระอัชยาเทวธรรมีได้แสดงให้เห็นว่าอะไรคือธรรมของพระพุทธเจ้าส่วนประเพณีนิยมคือเพชรโชคถือรางที่มีการดูดวงการผูกดวงวิชาเครื่องรางของขลังไม่ใช่ทางที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญรวมถึงงานเรื่องเดินของชาวบ้านการเล่นบั้งไฟกลองยาวกลองเสงแข่งเรือไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะเข้าไปยุ่งส่วนแนวทางของพระพุทธเจ้าคือการถือศีลสมาธิและปัญญาธุดงควัต13เป็นต้นหลวงปู่เสาเห็นได้จากคำสอนของพระชยาเทวธรรมีทำให้เกิดการปฏิบัติตามคำสอนของครูโดยการฝึกศีลสมาธิเดินจงกรมรวมถึงเจริญวิปัสสนาจนกระทั่งภายหลังหลวงปู่เสาได้ทำยติกรรมเปลี่ยนเป็นพระธรรมยุทธ์ตั้งแต่นั้นมาหลังจากที่เปลี่ยนเป็นธรรมยุทธ์เรียบร้อยแล้วหลวงปู่เสาท่านได้เร่งความเพียรภาวนาพุทโธตามประวัติกล่าวไว้ว่าไม่ว่าหลวงปู่ใหญ่จะไปที่ใดอยู่ที่ใดจิตของท่านไม่ได้เหินห่างหรือเคลื่อนไปจากความเพียรนับตั้งแต่การบิณฑบาตปัดกวาดลานวัดขัดกระโถนเย็บผ้าย้อมผ้าเดินไปเดินมาในวัดและนอกวัดตลอดจนกระทั่งขบฉันยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถจะตั้งสติกำหนดอยู่กับความเพียรทุกขณะไม่ให้คลาดเคลื่อนไม่ยอมให้อารมณ์ภายนอกนั้นหรือไม่ยอมให้จิตปรุงแต่งไปตามอารมณ์หลวงปู่เสามักจะปลีกตัวไปหาที่สงบนั่งสมาธิภาวนาซึ่งอยู่ทางใต้ของวัดสีทองเดินทางไปไม่ไกลนักทำเลนี้มีความเงียบสงบเหมาะแก่การภาวนาภายหลังได้กลายเป็นชื่อว่าวัดเรียบซึ่งหลวงปู่เสาได้มาจำวัดที่วัดแห่งนี้หลังจากที่ได้มาพักที่วัดเรียบหลวงปู่เสาก็ออกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อปลีกวิเวกปฏิบัติธุดงควัต13ประการระหว่างที่ธุดงค์ผ่านกุดเม็กหลวงปู่เสาได้ปักกรดอยู่ที่นี่ระยะหนึ่งก็ได้พบกับลูกศิษย์คนสำคัญคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งหลวงปู่เสาก็มีความพอใจกับนิสัยใจคอของหนุ่มมั่นเป็นอย่างมากจึงออกปากให้มาบวชหลังจากที่อุปสมบทแล้วหลวงปู่มั่นก็ได้มาฝึกอบรมวิปัสสนากับหลวงปู่เสาที่วัดเรียบศิษย์และอาจารย์คู่นี้มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งหลวงปู่เสาได้อบรมสอนวิปัสสนาและพาหลวงปู่มั่นพร้อมคณะลูกศิษย์ออกธุดงค์รอนแรมกลางป่าพงไพรไม่กลัวสิงสาราสัตว์ไม่กลัวฝนไม่กลัวไข้ป่ายามที่เดินผ่านสัตว์ป่าหลวงปู่เสาจะสั่งให้คณะนั่งลงกับพื้นแล้วกำหนดจิตแผ่เมตตาให้กับสัตว์เหล่านั้นด้วยเวลาสอนลูกศิษย์หลวงปู่เสาท่านก็จะเป็นคนทำมากกว่าพูดคือจะทำให้พระภิกษุสามเณรญาติโยมดูเป็นตัวอย่างคำสอนของท่านไม่ได้พิสดารอะไรเลยส่วนใหญ่จะเรียบง่ายเน้นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันชีวิตของพระป่าต้องทำอะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยท่านจะสอนลูกศิษย์ให้ทำอะไรเป็นเวลาซึ่งเรื่องนี้หลวงพ่อพุทธานิโยสมัยที่ยังเป็นสามเณรได้ปฏิบัติดูแลติดตามหลวงปู่ใหญ่ได้เคยถามหลวงปู่ใหญ่ว่าทำไมต้องเคร่งครัดแบบนั้นหลวงปู่ใหญ่ท่านตอบว่าการนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาฉันเป็นเวลาอาบน้ำเข้าห้องน้ำเป็นเวลามันเป็นอุบายสร้างพลังจิตจะทำให้เรามีความจริงใจแนวทางจริตของหลวงปู่มั่นไปในทางที่โลดโผนเกิดนิมิตรู้เห็นสิ่งต่างๆซึ่งต่างจากหลวงปู่เสาที่เรียบง่ายต่อมาหลวงปู่มั่นท่านได้แยกตัวออกไปปฏิบัติธรรมตามลำพังที่ถ้ำสาริกาจนค้นพบความสงบทำให้ทราบว่าตัวหลวงปู่มั่นนั้นปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งความปรารถนาดังกล่าวเป็นตัวกั้นทำให้ชาตินี้ไม่สามารถบรรลุธรรมได้หากต้องการบรรลุธรรมจำเป็นจะต้องสละพระโพธิญาณเสียก่อนความรู้ดังกล่าวทำให้หลวงปู่มั่นหวนระลึกถึงหลวงปู่เสาท่านปรารถนาบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณคือการบรรลุธรรมด้วยตนเองซึ่งจะต้องอยู่บำเพ็ญอีกนานหลายภพหลายชาติอสงไขย
หลังจากที่หลวงปู่มั่นอธิษฐานจิตลาจากพุทธภูมิแล้วจึงยกจิตเข้าสู่ภูมิธรรมแห่งพระอรหันต์ได้ในที่สุดหลังจากที่หลวงปู่มั่นบรรลุพระอรหันต์ท่านได้ระลึกถึงบุญคุณของหลวงปู่เสาจึงได้เร่งรุดเดินทางติดตามหาหลวงปู่เสาเพื่อบอกแก่ครูบาอาจารย์ถึงสิ่งที่เหนี่ยวรั้งไม่ให้เข้าภูมิธรรมอรหันต์ในชาตินี้พุทโธคำภาวนานี้คนไทยทั่วทั้งประเทศรู้จักกันดีว่าเป็นคำภาวนาที่ใช้บริกรรมของสายพระป่าคำภาวนาว่าพุทโธมีมาตั้งแต่หลวงปู่เสาที่ได้สอนให้กับหลวงปู่มั่นหลังจากนั้นหลวงปู่มั่นท่านก็สอนให้พระลูกศิษย์รูปอื่นๆจนบรรลุธรรมเป็นจำนวนมากแต่ไม่มีใครทราบที่มาที่ไปของคำภาวนาพุทโธแม้จะมีญาติโยมพยายามสอบถามหลวงปู่ใหญ่ท่านก็ไม่ตอบคำถามกลับตอบมาว่าถามไปแล้วจะได้อะไรเอาเวลาไปภาวนาพุทโธไม่ดีกว่าหรือหลายคนไม่เพียงสงสัยว่าพุทโธมาจากไหนยังสงสัยต่อไปว่าทำไมต้องใช้คำว่าพุทโธใช้คำอื่นภาวนาไม่ได้หรือคำภาวนาพุทโธแม้แต่หลวงพ่อพุธแห่งวัดป่าสารวันขณะที่เรียนปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ใหญ่ก็อดสงสัยไม่ได้ยังมีโอกาสจึงสอบถามหลวงปู่เสาว่าทำไมต้องใช้ภาวนาพุทโธหลวงปู่ใหญ่อารมณ์ดีตอบคำถามข้อนี้ว่าที่ให้ภาวนาพุทโธนั้นเพราะพุทโธเป็นกริยาของใจถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือพอพานสระอุทอทหารสะกดสระโอตัวทอธงอันนี้เป็นเพียงคำพูดเป็นชื่อของคุณธรรมชนิดหนึ่งเมื่อจิตภาวนาพุทโธได้แล้วมันสงบวูบลงไปนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานพอหลังจากนั้นคำว่าพุทโธมันก็หายไปแล้วทำไมมันถึงหายไปเพราะจิตมันถึงพุทโธแล้วจิตกลายเป็นจิตพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นคุณธรรมที่ทำให้จิตเป็นพุทธะเกิดขึ้นในจิตของผู้ภาวนาพอหลังจากนั้นจิตเราจะหยุดนึกถึงคำว่าพุทโธแล้วก็จะนิ่งรู้ตื่นเบิกบานสว่างไสวกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบแถมมีปิติมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกอันนี้มันเป็นพุทธะพุทโธโดยธรรมชาติเกิดขึ้นที่จิตอยู่แล้วพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นกริยาของจิตมันใกล้กับความจริงจากนั้นหลวงปู่เสาอธิบายต่อว่าสำหรับผู้ที่ภาวนาพุทโธพุทโธใหม่ๆจิตยังไม่เชื่องจิตไม่สามารถเข้าสู่ความสงบและละวางคำภาวนาได้ดังนี้ทำไมเราจึงจะมาพร่ำบ่นพุทโธพุทโธในขณะที่จิตไม่เป็นเช่นนั้นที่เราต้องมาบ่นพุทโธนั้นก็เพราะว่าเราต้องการจะพบพุทโธในขณะที่พุทโธยังไม่เกิดขึ้นกับจิตนี้เราก็ต้องท่องพุทโธพุทโธพุทโธเหมือนกับว่าเราต้องการพบเพื่อนคนใดคนหนึ่งเมื่อเรามองไม่เห็นเขาหรือเขายังไม่มาหาเราเราก็เรียกชื่อเขาทีนี้เมื่อเขามาพบกับเราแล้วเราจะได้พูดจาสนทนากันได้ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเรียกชื่อเขาอีกถ้าเกิดเรียกซ้ำๆเขาจะบ่นว่าเราบ่นร่ำไรประเดี๋ยวเขาด่าเอาในทำนองเดียวกันในเมื่อเราเรียกพุทโธพุทโธเข้ามาในจิตของเราเมื่อจิตของเราได้เกิดพุทโธเองคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตของเราก็จะหยุดเรียกเองทีนี้พอเรามีความรู้สึกอันหนึ่งแทรกขึ้นมาควรจะคำนึงถึงพุทโธอีกเราก็จะนึกถึงขึ้นมาอย่างนี้สมาธิของเราจะถอนทันทีแล้วกริยาที่จิตมันรู้ตื่นเบิกบานจะหายไปเพราะสมาธิถอนพอหลวงปู่ใหญ่ที่บานถึงตรงนี้ท่านก็สอนวิธีแก้ไขสำหรับนักภาวนาบางคนกลัวคำว่าภาวนาพุทโธจะหายไปจากใจแม้จิตจะนิ่งสว่างไปแล้วยังบริกรรมพุทโธจนจิตหลุดออกจากความผ่องใสท่านหาทางแก้ไขจิตภาวนาได้ดังนี้ทีนี้แนวทางของครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำพร่ำสอนจึงให้คำแนะนำว่าเมื่อเราภาวนาพุทโธไปจิตสงบวูบลงนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านก็ให้ประคองจิตให้อยู่ในสภาพปกติอย่างนั้นถ้าเราสามารถประคองจิตอยู่ในสภาพนั้นได้อย่างตลอดไปจิตของเราก็จะค่อยๆละเอียดลงไปเป็นช่วงเหตุการณ์ต่างๆมันจะเกิดขึ้นถ้าจิตส่งกระแสออกจะเกิดมโนภาพถ้าวิ่งเข้ามาหาข้างในจะเห็นอวัยวะภายในหมดตับไตไส้พุงเห็นหมดแล้วเราจะรู้สึกว่ากายของเรานี้เหมือนกับแก้วโปร่งดวงจิตที่สงบสว่างเหมือนกับดวงไฟที่จุดในครอบแก้วสามารถเปล่งรัศมีออกมารอบๆจนกว่าจิตจะสงบละเอียดลงไปจนกระทั่งว่ากายหายไปแล้วจึงเหลือแต่จิตสว่างไสวอยู่ดวงเดียวร่างกายตัวตนหายไปหมดถ้าหากจิตดวงนี้มีสมรรถภาพพอ
ก็จะเกิดความรู้ความเห็นอะไรได้จิตจะย้อนกลายขึ้นมาเบื้องล่างเห็นร่างของตัวเองนอนตายเหยียดยาวอยู่ขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังสลายตัวไปคำสอนครั้งสำคัญนี้ถือเป็นกุญแจภาวนาทีเดียวสามารถแก้ไขการขัดข้องทั้งปวงได้รวมถึงการเข้าถึงวิปัสสนาโดยตรงถึงการแก้ไขอาการการเกิดนิมิตและติดนิมิตสำหรับนักภาวนาบางคนอีกด้วยเรื่องการภาวนากับนิมิตดูแทบว่าจะเป็นของคู่กันหลายคนตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าก่อนนั่งสมาธิอยากจะเห็นสวรรค์นรกพระพรหมพระศิวะติดต่อพลังงานเบื้องสูงได้พูดคุยสื่อสารกับเทพเจ้าเบื้องบนหรืออยากจะรู้อดีตอนาคตสิ่งเหล่านี้ในสายตาของพุทธะแล้วไม่เป็นหนทางอันนำไปสู่ความสว่างหลุดพ้นเพราะเป็นการสร้างสิ่งที่ยึดติดในนิมิตที่ปรากฏสำหรับบางคนเมื่อนั่งสมาธิไปรับรู้ถึงพลังงานบางสิ่งเกิดนิมิตแล้วก็น้อมเอานิมิตสิ่งนั้นที่มีความรู้สึกว่าตัวตนของสิ่งอื่นเข้ามาหาตัวตนของตนเองบางครั้งกลายเป็นมายาบางครั้งกลายเป็นการทรงวิญญาณแทรกซึมลงลึกในฐานจิตยากที่จะแก้ไขได้ต่อไปสำหรับหลวงปู่เสาท่านมีเมตตากับลูกศิษย์เสมอท่านมักจะสอบถามความก้าวหน้าในการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาอยู่เนืองๆหากสิ่งใดถูกต้องท่านก็จะเร่งให้แต่ละคนหมั่นภาวนาให้ก้าวหน้าส่วนใครที่ภาวนาผิดท่านจะเรียกมาแก้ไขแนะนำวิธีออกจากความผิดพลาดนั้นๆให้ได้หลวงพ่อพุธท่านเก่งในทางแก้ไขนิมิตจากหลวงปู่เสาโดยได้อุบายจากการภาวนาของหลวงปู่เสาว่าเมื่อเกิดนิมิตขึ้นมาถ้าหากผู้ภาวนาไปเอานิมิตมารู้เห็นไปเล่าให้พระอาจารย์องค์ใดฟังท่านจะแนะนำว่าให้น้อมเอานิมิตนั้นเข้ามาหาตัวอันนี้เป็นการสอนผิดแต่ถ้าท่านผู้ใดไปบอกว่าภาวนาเห็นนิมิตท่านแนะให้กำหนดจิตรู้อยู่เฉยๆคล้ายกับว่าไม่สนใจกับนิมิตนั้นแล้วนิมิตนั้นจะแสดงปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงไปในแง่ต่างๆเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะที่ดีมีสมาธิมั่นคงเราจะอาศัยความเปลี่ยนแปลงแห่งมโนภาพอันเป็นนิมิตนั้นเป็นเครื่องเตือนใจให้รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานิมิตเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นปฏิภาคนิมิตหลวงปู่เสาท่านได้เปรียบเทียบให้ฟังถึงความแตกต่างของอุคหะนิมิตกับปฏิภาคนิมิตดังนี้ว่าถ้าหากนิมิตที่ปรากฏแล้วมันหยุดนิ่งไม่ไหวติงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆบางทีสมาธิของเรามันแน่วแน่ความทรงจำมันฝังลึกลงไปในส่วนลึกของจิตไปถึงจิตใต้สำนึกเมื่อออกมาจากการนั่งสมาธิแล้วเราไม่ได้นึกถึงเหมือนกับคล้ายๆมองเห็นนิมิตนั้นอยู่นึกถึงมันก็เห็นไม่นึกถึงมันก็เห็นมันติดตาติดใจอยู่อย่างนั้นอันนี้เรียกว่าอุคหานิมิตว่ากันง่ายๆว่าถ้าจิตของเรามองเพ่งอยู่ที่ภาพนิ่งเป็นอุคหานิมิตและถ้าจิตเพ่งรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของนิมิตนั้นจะเป็นปฏิภาคนิมิตอุคหานิมิตเป็นสมาธิขั้นสมถกรรมฐานแต่ปฏิภาคนิมิตนั้นเป็นสมาธิขั้นวิปัสสนาเพราะจิตกำหนดรู้ความเปลี่ยนแปลงหลวงพ่อพุธท่านเล่าต่อว่าถ้าใครภาวนาแล้วเกิดปฏิภาคนิมิตมาบอกหลวงปู่เสาท่านจะบอกให้เร่งภาวนาแต่ถ้าใครภาวนาแล้วเมื่อมีนิมิตเข้ามาที่จิตใจแล้วจิตที่สว่างไสวปลอดโปร่งกลับมืดลงอาการเหมือนหัวใจถูกบีบหลังจากนั้นจิตจะไม่เป็นตัวของตัวเองคล้ายกับว่าจะมีอำนาจเข้ามาครอบงำไปหมดหลวงปู่เสาท่านตอบปัญหาข้อนี้ว่ามันไม่ถูกต้องเมื่อเห็นนิมิตแล้วทำให้กำหนดรู้เฉยๆอย่าน้อมมาถ้าน้อมเข้ามานิมิตเข้ามาในตัวมันจะกลายเป็นการทรงวิญญาณสำหรับฝ่ายหลวงปู่เสาท่านห้ามว่าเวลานั่งสมาธิแล้วอย่าน้อมจิตไปรับเอาอำนาจเบื้องบนหรือเห็นนิมิตแล้วอย่าน้อมเอาเข้าตัวตนอันนี้เป็นเคล็ดลับทีเดียวบทสนทนาธรรมอันลือลั่นปุจฉาวิสัชนาระหว่างหลวงปู่มั่นผู้เป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่เสาผู้เป็นอาจารย์แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูและภูมิปัญญาอย่างสูงสุดของหลวงปู่มั่นที่มองหาอุบายธรรมอันเหมาะที่จะปุจฉาเกี่ยวกับความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เสาโดยที่หลวงปู่มั่นท่านทราบว่าธรรมชาติของผู้ปฏิบัติพระปัจเจกโพธิญาณคือผู้บำเพ็ญเพื่อบรรลุธรรมด้วยพลังตนเองโดยไม่ต้องไปเรียนรู้หรือให้ใครสอนบทสนทนานี้ถูกบันทึกโดยหลวงพ่อวิริยังสินทโรที่ได้บันทึกคำสนทนาที่เล่าจากหลวงปู่มั่นเมื่อคราวที่ออกเดินทางติดตามหลวงปู่เสาเพื่อบอกให้ท่านวางพระปัจเจกโพธิญาณลงเสียเพื่อบรรลุธรรมในชาตินี้เมื่อหลวงปู่มั่นเร่งรีบเดินทางจากถ้ำสาริกามาพบกับหลวงปู่เสาที่ถ้ำผากูด
ทั้งคู่ได้พักจำพรรษาแห่งนี้พร้อมกับคณะสงฆ์สาวกที่บวชใหม่ระหว่างที่พักที่ถ้ำแห่งนี้หลวงปู่มั่นได้ปรนนิบัติหลวงปู่เสาตามหน้าที่แม้หลวงปู่เสาห้ามมิให้ทำปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระใหม่ทำแต่หลวงปู่มั่นก็ไม่ได้ฟังคำห้ามของหลวงปู่ใหญ่อาจารย์และศิษย์ได้ปรึกษาสนทนาธรรมทุกวันในถ้ำแห่งนี้โดยที่หลวงปู่มั่นเองก็ไม่ได้บอกถึงเหตุการณ์บรรลุธรรมที่ถ้ำสาริกาจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อมีโอกาสเหมาะหลวงปู่มั่นได้เข้าไปกราบเรียนหลวงปู่ใหญ่ว่าท่านอาจารย์ได้พิจารณาอริยสัจธรรมหรือไม่หลวงปู่ใหญ่ท่านตอบว่าเราก็พิจารณาเหมือนกันหลวงปู่มั่นถามว่าแล้วได้ผลเป็นอย่างไรบ้างหลวงปู่มั่นตอบว่าได้ผลเหมือนกันแต่มันไม่ชัดเจนหลวงปู่มั่นถามต่อไปว่าเพราะเหตุไรครับหลวงปู่ใหญ่ท่านตอบว่าเราได้พยายามอยู่คือพยายามคิดถึงความแก่ความตายแต่บางครั้งบางคราวมันก็ไม่แจ่มแจ้งหลวงปู่มั่นได้ถามต่ออีกว่าถ้าเช่นนั้นท่านอาจารย์คงมีอะไรเป็นเครื่องห่วงกระมังหลวงปู่ใหญ่ตอบว่าเราก็พยายามพิจารณาเหมือนกันแต่ก็หาสิ่งขัดข้องไม่ได้ความจริงความสว่างของดวงจิตนั้นก็ถือเป็นปกติอยู่แม้มันจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของสมาธิแต่ว่าเมื่อจิตพิจารณาทีไรรู้สึกว่ามันไม่ก้าวหน้าหลวงปู่มั่นจึงกราบเรียนถามว่ากระผมคิดว่าคงมีอะไรสักอย่างเป็นเครื่องห่วงคราวนี้หลวงปู่ใหญ่หันมาถามลูกศิษย์ว่าแล้วเธอรู้ไหมว่าเรามีอะไรเป็นเครื่องห่วงหลวงปู่มั่นจึงสบโอกาสได้เล่าถวายประสบการณ์ตามที่ประสบพบเจอเมื่อถ้ำที่สาริกาว่าท่านอาจารย์ห่วงเรื่องการปรารถนาพระปัจเจกโพธิญาณกระมังหลวงปู่ใหญ่ท่านเห็นด้วยกับความเห็นของลูกศิษย์กล่าวว่าแน่ทีเดียวในจิตของเราตั้งอยู่ว่าจะขอให้รู้ธรรมเองโดยไม่ต้องให้ใครมาแนะนำหรือบอกให้ทราบมันก็จะตั้งอยู่ในใจของเรามาตลอดพอเห็นว่าหลวงปู่ใหญ่ท่านฟังความคิดเห็นจึงให้ความคิดเห็นต่อไปว่าขอให้ท่านอาจารย์อย่าเป็นห่วงเลยขอให้พิจารณาตัวอริยสัจเพื่อพิจารณาความพ้นทุกข์เสียแต่ชาตินี้เถิดเพราะกระผมเองก็ปรารถนาพระโพธิญาณและกระผมก็ได้ละความปรารถนานั้นแล้วเนื่องด้วยว่าการท่องเที่ยวในวัฏสงสารนี้มันนานเหลือเกินสิ้นคำพูดของลูกศิษย์ก็ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่หลวงปู่เสาเป็นอย่างมากที่สามารถลงรู้ความจริงที่ปรากฏในใจของท่านได้เพราะที่ผ่านมาท่านไม่เคยปริปากบอกใครเลยฉะนั้นจึงทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านอาจารย์มั่นนี้ต้องมีความดีความจริงชัดเจนในใจแน่นอนหลังจากที่ได้ฟังความเห็นของหลวงปู่มั่นก็ทำให้หลวงปู่เสาหันกลับมาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นว่าอะไรคืออุปสรรคแห่งพุทธธรรมของท่านอยู่มาวันหนึ่งหลวงปู่เสาท่านปีกเลนไปนั่งสมาธิตามลำพังเป็นปกติท่านเริ่มพิจารณาอริยสัจสี่เหมือนเช่นเคยแต่เพียงแต่ว่าคราวนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาท่านอาจารย์เสาได้เริ่มพิจารณาถึงอริยสัจโดยอุบายอย่างหนึ่งคือการพิจารณากายจนชัดแจ้งประจักษ์เกิดนิพพิทายานความเบื่อหน่ายแล้วท่านก็เริ่มดำเนินจิตเจริญให้มากกระทำให้มากจนเป็นญาณสามารถทวนกระแสมาถึงที่ตั้งของจิตได้และจากนั้นท่านก็ตัดเสียซึ่งความสงสัยได้อย่างเด็ดขาดตลอดเวลาเข้าพรรษาของปีนั้นหลวงปู่เสาเร่งภาวนาเป็นประจำมิได้ขาดจนกระทั่งถึงวันภาวนาออกพรรษาท่านได้มาบอกหลวงปู่มั่นว่าเราได้เลิกการปรารถนาพระปัจเจกโพธิเจ้าแล้วและเราได้เห็นธรรมที่จริงแล้วหลังจากที่หลวงปู่ใหญ่เสาได้บรรลุธรรมแล้วท่านและหลวงปู่มั่นก็ได้ทำหน้าที่ธรรมทายาทอบรมพระภิกษุจำนวนมากให้บรรลุธรรมจนกลายเป็นกองทัพธรรมสายพระป่าที่เน้นศีลสมาธิปัญญาอย่างเคร่งครัดตลอดจนสร้างแบบแผนประเพณีอันงดงามของวิถีชีวิตพระป่าสืบทอดลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ